นาวิกโยธินสหรัฐและนาวิกโยธิน British Royal Marine Commandos ดำเนินการรบระยะประชิด Close Quarters Battle ณ ที่ตั้งทหารกิจกรรมสนับสนุนทางเรือ Naval Support Activity Northwest Annex Chesapeake Virginia 31 กรกฎาคม 2023 CQB การฝึกที่จัดให้ U.S. Marines และ British Royal Marines เพื่อพัฒนาทักษะความชำนาญของพวกเขาในการเข้าตรวจค้นห้องและเข้าปะทะศัตรูในบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพการฝึกซ้อม Tartan Eagle เป็นการฝึกซ้อม2ฝ่ายประจำปีสำหรับนาวิกโยธินสหรัฐกรมรักษาความปลอดภัยนาวิกโยธินและนาวิกโยธินอังกฤษกองพันคอมมานโดที่ 43 เพื่อเดินทางไปยังสถานที่ฝึกของกันและกันเพื่อแลกเปลี่ยนยุทธวิธีกลวิธีและขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยในที่ตั้งมั่นคง British Royal Marine Commando Sergeant Guy Simpson ผู้ฝึกปฏิบัติ Close Quarters Battles Instructor ให้คำแนะนำวิพากษ์ผลสะท้อนกลับของผู้รับการฝึกในระหว่างการฝึก CQB U.S. Marines และ British Royal Marine Commandos กองร้อย O Squadron เตรียมตัวทำการเข้าดำเนินการเข้าไปในอาคารเข้าโถงทางเดินประเมินโถงทางเดินเคลื่อนที่ไปตามโถงทางเดินและประเมินห้อง Joshua Nichols กองพันคอมมานโดที่ 43 ทำการผ่านทางประตูเพื่อเข้าสู่ห้องในระหว่างการฝึกซ้อมการเข้าตรวจค้นห้องด้วยกระสุนจริงนาวิกโยธินสหรัฐ Lance Corporal Takoda Castro Corporal Jaden Bowles และ Lance Corporal Devon Harper สมาชิก Recapture Tactics Team กรมรักษาความปลอดภัยนาวิกโยธินกองพัน Kings Bay ทำการระวังป้องกัน U.S. Marine และ British Royal Marine Commandos ทำการเฝ้าปล่องบันไดและเคลียร์ชั้นบันได Lance Corporal David Mora สมาชิก Recapture Tactics Team ทำการประเมินช่องประตูทางเข้า U.S. Marine Corps Colonel พันเอก Matthew Good รองผู้บัญชาการกองบังคับการกองทัพเรือนาวิกโยธินแอตแลนติกหน่วยบัญชาการกองกำลังนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินภาคเหนือกล่าวถึงการฝึก Tartan Eagle 23 กับพันตรีจอห์นแอตเทรลผู้บังคับการกองร้อย O Rifle Squadron กองพันคอมมานโดที่ 43 Royal Marines พันเอกกู๊ดเยี่ยมชมการฝึกของ Marine Corps Security Forces เพื่อหารือเกี่ยวกับความพร้อมและขีดความสามารถกับความเป็นผู้นำพร้อมทั้งพบปะพูดคุยกับเหล่านาวิกโยธิน Naval Northwest Annex Virginia Royal Marine Seth Waterman ตำแหน่ง Rifleman 43 Commando Fleet Protection Group แสดงออกถึงความตื่นเต้นของเขาในการเข้าร่วมการฝึก Tartan Eagle 2023 ระยะที่ 1 นอกจากนี้ 43 Commando ยังเป็นส่วนหนึ่งของ 3 Commando Brigade กองพลน้อยคอมมานโดที่ 3 ซึ่งเป็นกำลังรบสะเทินน้ำสะเทินบกพ้นทะเลความพร้อมสูงของสหราชอาณาจักรที่เบนความสนใจยับยั้งรั้งหน่วง Divert Disrupt Delay หรือทำลายศักยภาพทางทหารของศัตรูก่อนที่จะสามารถนำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพกับกองกำลังฝ่ายเดียวกันทั่วตะวันออกกลางแอฟริกาและแคริบเบียนกองพันคอมมานโดที่ 43 ทำงานอย่างใกล้ชิดกับนาวิกโยธินสหรัฐตำรวจกระทรวงกลาโหมสถาบันอาวุธปรมาณูและหน่วยยามฝั่งสหรัฐบทบาทของฉันในช่วง Tartan Eagle ระยะที่ 1 คือการรับมันทั้งหมดเข้ามาซึ่งรวมถึงการฝึกซ้อมรบระยะประชิดและรับคำแนะนำจากนาวิกโยธินสหรัฐ Waterman กล่าวในทางกลับกันเราก็สามารถแลกเปลี่ยนกับนาวิกโยธินของทางเลือกในการยิงได้เช่นกัน
Northern Eagle เป็นการฝึกซ้อมประจำปีระหว่างนาวิกโยธินสหรัฐและนาวิกโยธินอังกฤษ Northern Eagle เป็นการฝึกซ้อม2ฝ่ายประจำปีเพื่อพัฒนายุทธวิธีเทคนิคและขั้นตอนต่างๆเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ส่งเสริมการบูรณาการการทำงานร่วมกันและการพึ่งพาซึ่งกันและกันในท้ายที่สุดส่วนแรกของระยะ Northern Eagle ฉันได้ตรวจสอบระบบอาวุธและบูรณาการนาวิกโยธินเข้าด้วยกันนอกจากนี้สมาชิกยังประเมินความแตกต่างในการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสารตลอดระยะเวลาของการฝึกและนอกการฝึกภารกิจของ Northern Eagle คือการบูรณาการทั้ง2ประเทศเข้าด้วยกันและมีพันธกิจที่คล้ายกันแต่มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเกี่ยวกับวิธีการส่งมอบนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงอยู่ที่นี่ Northern Eagle ระยะที่1อยู่บนแผ่นดินอเมริกาซึ่งรวมถึงกองกำลังทั้งสองที่ร่วมมือกันด้านความปลอดภัยของอาวุธผ่านการยิงไรเฟิลคาร์บาย M4 และปืนพก M18 และร่วมมือกันสำหรับเทคนิค CQB มันเป็นช่วงการเรียนรู้ที่สูงชันที่ต้องสัมผัสกับระบบอาวุธทางเลือกและการฝึกฝนแต่โดยพื้นฐานแล้วเราทั้งคู่ได้ยิงกระสุนมากกว่าการปฏิบัติหน้าที่ใดๆที่ทำในวันปกติในระหว่างการฝึกซ้อม CQB ได้ทดสอบนาวิกโยธินเนื่องจากสถานการณ์ที่คาดเดาไม่ได้การฝึกอบรม CQB รวมถึงเป้าหมายระยะใกล้ในพื้นที่จำกัดโดยไม่ทราบสถานการณ์สิ่งนี้เรียกร้องให้ Royal Marines และ US Marines ทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุภารกิจเราทำงานร่วมกันได้ดีจริงๆไม่มีใครไม่ปลอดภัยวอเตอร์แมนกล่าวว่าเป็นเรื่องที่เยี่ยมมากที่ได้ยิงในสนามและรับผลตอบกลับทันทีวอเตอร์แมนเสร็จจากการฝึก Northern Eagle ระยะที่1ด้วยมุมมองใหม่ในขอบเขตงานที่ปฏิบัติของเขาและกระตือรือร้นที่จะฝึกสอนให้กับสมาชิกนายอื่นๆภารกิจของกิจกรรมสนับสนุนทางเรือ Naval Support Activity Norfolk Northwest Annex คือการประสานงานและให้การสนับสนุนกิจกรรมชายฝั่งแบบหลายบริการแก่กิจกรรมผู้เช่า6กิจกรรมที่รวมทั้งกองทัพเรือนาวิกโยธินยามฝั่งการบัญชาการฝึก ATFP Anti-Terrorism Force Protection ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายกองกำลังป้องกันและบริการแก่กองกำลังปฏิบัติการของสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรเชสพีกได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่าอยู่ที่สุดโดยนิตยสารมันนี่เมืองที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัวในปี 2010 และ 2011 โดยนิตยสาร Parenting และได้รับการจัดอันดับโดย FBI ให้เป็นหนึ่งในเมืองที่ปลอดภัยที่สุดในสหรัฐอย่างต่อเนื่องและได้รับการจัดอันดับให้อยู่ใน100เมืองยอดนิยมเชสพีกเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ2ในเครือจักรภพแห่งเวอร์จิเนียเมืองที่มีความหลากหลายโดยมีพื้นที่เขตเมืองน้อยรวมถึงพื้นที่เกษตรกรรมและพื้นที่ชุ่มน้ำที่ได้รับการคุ้มครองหลายตารางไมล์รวมถึงพื้นที่ส่วนใหญ่ของ Great Dismal Swamp Northwest เป็นเจ้าภาพกลุ่มบัญชาการของผู้เช่าที่หลากหลายโดยให้การดูแลสิ่งแวดล้อมเพื่อรักษาฟาร์มและพื้นที่ชุ่มน้ำขนาด 3,900 เอเคอร์ในมุมตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐเวอร์จิเนียเพื่อสนับสนุนด้านการเข้ารหัสที่ล้ำสมัยสู่ปฏิบัติการทั่วโลกของกองทัพเรือสหรัฐหน่วยบัญชาการของผู้เช่าหรือผู้ครอบครองฐานประกอบด้วยการเป็นตัวแทนของกองทัพทั้งหมดและหน่วยยามฝั่งสมาชิกทหารจากประเทศเนโตก็ประจำการในฐานเช่นกันจำนวนประชากรในที่ตั้งทางทหารในปัจจุบันมีทหารประจำการอยู่ประมาณ793นายสมาชิกในครอบครัวที่อยู่อาศัย436คนและพนักงานพลเรือน316คน U.S. Marine Corps Video by Staff Sergeant Servante Koba Story by Sergeant Hannah Adams เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์